เดี๋ยวนะ แกเข้ามาได้ไงอ่ะนี่มันเสียงแมวจริงเหรอตลกอะเงินออกไปด้านออกกันดิเกินมันตัวเท่าหมาเลยเนี่ยจริงอะไปประตูก็ไม่ประตูไม่ได้ปิดเงินเปิดประตูเข้ามาเองเหรอ